우리 같이 합독하신 말씀으로 내 형제를 실족치 않게 하리라는 말씀의 제목으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. 우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들도 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확인하도록 하겠습니다. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. 하나님은 당신의 인생을 승리케 하셨습니다. 저와 여러분들이 정말로 하나님을 믿는다고 하면은요, 우리는 세상 가운데 나가서 싸워서 승리하는 신분이 아닙니다. 우리는 세상을 승리한 승리자로 하나님 앞에 나온 사람들입니다. 하나님은 여러분들을 패배자로 부른 것이 아니라 승리자로 이곳에 불렀습니다. 그 승리의 방법은 다른 것이 아닙니다. 예수가 바로 그 그리스도라고 고백하는 여러분들이 승리자입니다. 그 그리스도가 어떤 그리스도입니까? 우리를 위해서 부끄러운 십자가를 지신 분입니다. 우리 아까 찬양 27장 부른 것처럼요. 우리를 위해서 자신의 영광을 버리고 부끄러운 십자가를 지시고 우리의 원죄 문제를 포함한 모든 죄를 해결해 주시고 부활하신 그 그리스도입니다. 그 그리스도 이름으로 나아갈 때 그 그리스도의 이름이 머무는 그곳이 바로 하나님의 나라입니다. 우리는 그걸 지속하기 위해서 하나님께서 약속하신 성령의 충만함을 구하는 겁니다. 하나님은 우리에게 약속하신 성령의 충만함을 주시는 겁니다. 그 주시는 목적은 우리로 하여금 증인되게 하시기 위함입니다. 그 사실이 믿어지는 사람에게는 올라가신 모습 그대로 다시 오실 것이 기대가 되어지고 기다려지는 겁니다. 이건 앞으로 승리할 사람의 고백이 아니라 이미 승리한 사람의 고백입니다. 여러분들이 그 사실이 믿어지면 저와 여러분들은 오늘 예배를 통해서 단지 그 사실을 확인하는 겁니다. 그래서 오늘 제목의 말씀이 내 형제를 실족하지 않게 하리라는 말씀인데요. 고린도전서 오늘 보시는 8장부터 11장 1절까지는 우상에 바친 그 제물을 먹어야 되느냐 말아야 되느냐 하는 내용입니다. 우리가 봤을 때는 별로 중요하지 않은 것 같이 보일 수 있습니다. 그러나 당시 고린도 교회에는 이것이 굉장히 중요한 문제였습니다. 그래서 여기에 대한 답을 얻기 위해서 에베소에 있는 바울에게 질문을 한 거고 그 바울이 답을 한 겁니다. 왜 그 사실을 지금 우리가 다시 보고 확인해야 되느냐? 우리와도 관계가 있기 때문에 그렇습니다. 그래서 먼저 알아야 될 것이 뭐냐면요. 우리의 삶은 모든 것이 연결이 되어 있습니다.
다시 말해서 어떻게 보면 모든 관계 속에 있습니다. 그것이 뭐냐? 저와 여러분들은요, 순간순간이 있습니다. 이 순간순간이요, 우리의 평상시에 것이 나오는 겁니다. 다시 말하면요, 우리가 일생을 살면서 일상을 살면서 나오는 것들이 순간에 드러나는 겁니다. 그러니까 일상 가운데 있었던 우리의 습관, 체질이 평상시에 했던 그것들이 순간에 나타나는 겁니다. 무슨 당황한 일이 생기거나 급한 일이 생기면 그 순간 속에 나오는 우리의 말과 행동은 우리의 평상시 일상의 습관과 체질 속에서 나오는 겁니다. 그것이요, 인생의 결과로 나타나는 겁니다. 뿐만 아니라요, 우리는 과거라는 시간표 속에 살아왔습니다. 그리고 오늘을 살아가고 있고 우리에겐 내일이 있습니다. 근데 이 과거는요, 보이지 않는 오늘입니다. 저와 여러분들이 오늘을 사는데 오늘을 최고의 날로 처음이자 마지막으로 살 수 있는 방법이 뭐냐? 과거 문제가 완전히 해결됐어야 됩니다. 오늘로 시작할 수 있는 방법이 뭐냐? 내게 과거 문제는 완전히 해결받았음이 인정돼야 되고 고백돼야 됩니다. 그렇지 않으면요, 과거에 우리에게 있었던 것이 뭡니까? 우리와 상관없었던 원죄, 우리가 짓진 않았지만 우리의 죄가 된 원죄가 우리의 과거 문제입니다. 이것이 우리에게 모든 보이지 않는 문제의 시작인 근본 문제입니다. 원죄로 인해서 우리가 하나님을 떠났고요. 다시 말하면 하나님을 떠난 그것이 우리에게 원죄가 됐고요. 그래서 우리는 하나님과 함께하는 존재가 아니라 하나님을 떠나 세상신이라 불리는 사단의 세상의 종이 되고 노예가 돼서 살아온 겁니다. 그 원죄 문제와 근본 문제, 그것이 끝이 나지 않았기 때문에 오늘을 우리는 처음 시작할 수가 없는 거예요. 그냥 우리가 오늘 사는 삶이 오늘을 아무리 최고로 살은들 과거 문제가 해결되지 않았으면 그 삶 자체가 수고하고 무거운 짐입니다. 그러면서 우리는요, 내일은 뭐냐? 보이는 오늘입니다. 저와 여러분들이 오늘을 보면서 과거를 알 수 있듯이 오늘을 보면 우리의 미래를 볼 수 있습니다. 우리에게 내일이라는 것이 뭡니까? 영생의 배경, 영원한 배경이 있다 없다, 그것이 우리의 내일입니다. 우리가 원튼 원하지 않든 우리의 오늘은 과거 속에 있고 미래 속에 있습니다.
미래의 원죄 문제를 포함한 근본 문제가 해결됐느냐? 그 과거의 문제가 완전히 해결됐으면 우리는 오늘을 새롭게 시작할 수 있어요. 우리에게 영생이라는 영원한 배경이 있으면 우리는 오늘을 멋있게 장식하고 마지막 학으로 끝낼 수 있어요. 이 모든 것이 다 연결이 되어 있는 겁니다. 과거가 따로 있고 오늘이 따로 있고 미래가 따로 있는 것이 아니라 이거는 전부 연결돼 있어요. 그래서 우리에게 필요한 것이 뭐냐? 복음입니다. 복음이 뭐냐? 죄를 깨닫고 의를 깨달은 겁니다. 그래서 구원받은 겁니다. 그래서 우리가 더 이상 과거에 묶이지 않고 더 이상 미래를 두려워하지 않고 배경 삼아 날마다 새로운 시작을 할 수 있는 것이 복음입니다. 여러분 이 땅에 진짜 문제가 뭡니까? 우리 문제의 시작이 뭡니까? 죄입니다. 또 이 죄를 가져다 주고 죄를 짓게 만들고 유혹하는 자가 누굽니까? 사단입니다. 근데 하나님이 왜 죄와 사단을 허락을 하셨을까요? 사단이 능력 있는 자지만 피조물에 불과합니다. 하나님이 그 사단을 허락하셨고 그 죄를 허락하신 이유가 뭡니까? 우리로 하여금 진정한 의를 알고 진정한 구원을 알도록 하기 위함입니다. 저와 여러분들이 죄를 모른다면 그 얘기는 다시 말해서 의를 모르는 거고 그래서 우리는 구원의 의미와 감사를 모르는 겁니다. 우리가 죄가 무엇인지 알 때 그 죄 문제를 해결하러 오신 그 그리스도의 구원이 이해가 되어지는 겁니다. 당연한 거겠죠. 우리가 어둠을 알아야 밝음이 뭔지 알습니다. 그래서 빛이 필요한 거예요. 우리가 가난을 알아야 부가 뭔지 압니다. 이랬을 때 진정으로 부유한 것이 뭔지를 아는 겁니다. 가난을 모르는 사람이 부를 갖고 있다? 그 사람은 그냥 부를 갖고 있는 거지 부유한 삶을 사는 건 아닙니다. 오히려 가난을 모르기 때문에 그 부를 가지고 더 위험한 경우에 이르는 경우도 우리가 많이 봅니다. 그래서 우리가 복음의 내용 대신 그리스도를 이해하는 방법의 시작이 우리가 죄인임을 고백하는 겁니다. 원죄를 이해하는 겁니다. 그 원죄로 인해서 늘 지을 수밖에 없는 자범죄를 인정하는 겁니다. 그래서 불신자와 신자의 차이가 뭡니까? 불신자는 죄인임에도 불구하고 그 죄를 인정하지 않는 거고 우리 신자는 죄인임을 고백하고 인정하니까 그 죄를 해결해 오신 그 그리스도를 우리가 받아들이는 겁니다. 그래서 우리가 복음 곧 구원을 받았다는 것은 하나님의 자녀가 됐다는 거고
그 하나님의 언약 속에 있다는 거고 แล้วนั่นแหละคือการที่ทำให้เราได้อยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้า 영생 속에 있다는 겁니다. และทำให้เราได้อยู่ในชีวิตนี้ 그럼 더 이상 우리가 복음 안에 있다는 것은 더 이상 구할 것이 없다는 การที่ 거예요. เราได้อยู่ในความประเสริฐแล้วต่อจากนี้ไปเราไม่ต้องขออะไรอีกแล้ว 하나님의 자녀가 됐으면 끝난 거지요. การที่เราได้เป็นลูกของพระเจ้ามันจบแล้ว 우리가 언약 안에 있으면 끝난 거지요. การที่เราได้อยู่ในพันธสัญญามันจบแล้ว 영생을 얻었으면 끝난 การที่เรา 거지요. ได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วมันจบแล้ว 그러면 그 다음에 우리가 할 수 있는 거는 뭐냐? งั้นสิ่งที่ถัดมาที่เราจะสามารถทำได้คืออะไร 기도를 가지고 그 사실을 우리가 확인하는 겁니다. คือการเอาความจริงในเรื่องเนี้ไปยืนยันที่นายฐาน 뭘 더 달라고 할 것이 없어요. ไม่ใช่เป็นการฐานที่เราต้องขอร้องขออะไรอย่างอื่นอีกไม่มีแล้ว 이미 모든 것을 그리스도 안에 다 주신 เพ 겁니다. ราะว่าพระเจ้าให้ทั้งหมดให้ทุกสิ่งกับเราแล้วภายในพระคริสต์ 실제적으로 우리가 그럼에도 불구하고 실제적으로 돈이 없고 능력이 없다? แล้วถ้าเป็นแบบนั้นถึงแม้เราจะไม่มีเงินไม่มีอำนาจ 그건 아직까지 우리가 เรายังบอกแบบนั้นอยู่นั่นก็แสดงว่าเรา 돈을 관리할 수 있는 능력이 없기 때문에 안 주신 พระ 것뿐이에요. เจ้าไม่ให้เราก็เพราะว่าเรายังไม่มีกำลังพอที่จะสามารถควบคุมหรือดูแลเงินได้พระเจ้าถึงยังไม่ให้ 우리가 준비가 되면 당연히 우리는 그걸 사용할 수 있지요. ถ้าเราพร้อมนะคะยังไงก็ต้องใช้อย่างแน่นอนเราสามารถใช้อย่างได้แน่นอน 그래서 저와 여러분들이 진정한 복음과 진정한 기도가 이해가 되어질 때 ดังตอนที่เราเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงเข้าใจการให้ฐานที่แท้จริง 그 증거로 나타나는 것이 뭐냐? สิ่งที่จะเผยออกมาเป็นหลักฐานได้นั้นคือ 전도입니다. การประกาศ 저와 여러분들이요 복음을 이해했다는 얘기는 การที่พวกเรานะคะบอกว่าเราเข้าใจความเผยนั่นแปลว่า 한 사람 아담으로 인해서 죄가 들어오고 เรารู้แล้วว่าผ่านอาดัมเนี่ยคนเดียวทำให้ความบาปนั้นเข้ามา 두 번째 아담 또 한 사람 아담으로 인해 아담인 그리스도로 인해서 구원이 들어온 사실을 믿는 거예요. แล้วก็เราก็เชื่อความจริงแล้วว่าผ่านทางพระคริสต์เนี่ยที่เป็นอาดัมคนที่สอง 그래서 저와 여러분들이 그게 믿어질 때 ตอนที่พวกเราเชื่อเรื่องนี้ 우리가 받은 축복은요 พระพรที่พวกเราจะได้รับ 아담이 받은 축복이 아니라 ไม่ใช่พระพรที่อาดัมได้รับ 아담이 받은 축복보다 더 큰 축복을 받은 거예요. แต่เราจะได้พระพรที่มากยิ่งกว่าที่อาดัมได้รับ A 플러스의 축복을 받은 겁니다. เราเรียกว่าเป็นพระพรของ A+ นะคะหรือ A บวก 우리가 대학교에서 시험을 볼 때 เวลาที่เราไปสอบในมหาลัย 시험을 잘 친 사람한테는 A를 주지만 그 사람보다 더 잘 시험을 치면 A 플러스를 คน 주잖아요. ที่สอบได้คะแนนดีจริงๆเขาก็จะได้ A ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าคะแนนดีที่สุดเนี่ยก็จะได้ A+ หรือ A บวก 아담이 에덴 동산에 있을 때 받은 축복은 엄청난 큰 พระ 축복이었어요. พรที่อาดัมนะคะได้รับตอนที่เขาอยู่ที่สวนเอเดนจริงๆเป็นพระพรที่ 근데 그 아담이 죄를 짓고 에덴에서 쫓겨났을 때 แต่ว่าตอนที่อาดัมทำบาปแล้วก็ถูกขับไล่ออกจากสวนเอเดน 그 모든 축복을 잃었지만 พระพรทั้งหมดที่เขาเคยได้เขาก็สูญเสียมันไป 다시 하나님이 그 아담에게 가죽 옷을 입혔을 때 สูญเสียไปก็จริงแต่ตอนที่พระเจ้าเนี่ยมาหาอาดัมแล้วก็สวมเสื้อหนังสักให้กับเขา 그리고 그 하나님이 다시금 아버지임이 확인됐을 때 แล้วในตอนที่เขายืนยันใหม่อีกทีว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาของเขา 그 에덴의 축복과 똑같으면 되겠습니까? แต่ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยพระพรที่เขาได้มาเท่ากับสวนเอเดนมันจะได้หรือเปล่า 우리 랩런트들 어린 사람들은 잘 모르겠지만 우리 어른들은 아실 หรือ 겁니다. ว่าแบบแนนนะคะเด็กๆยังเป็นเด็กอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่คิดว่าผู้ใหญ่นะคะที่โตแล้วก็จะเข้าใจ 부모는 자식을 혼내주고 나면요 ว่าพ่อแม่เนี่ยหลังจากเหมือนดุให้ลูกแล้วเนี่ยดุลูกแล้ว 그냥 혼내는 것이 아니라 잘못됐을 때 혼내주고 난 다음에 คือไม่ใช่แค่แบบดุไปเรื่อยเปื่อยนะคะแต่ดุตอนที่ลูกทำผิดจริงๆหลังจากที่ดุให้ลูกแล้วเนี่ย 그 이전보다 더 많은 걸 주는 것이 부모입니다. พ่อแม่จะให้สิ่งที่ดีกว่าก่อนหน้านั้นกับเขานั่นแหละคือการเป็นพ่อแม่ 하나님이 아담이 언약을 어기고 ก็พระเจ้านะคะกับอาดัมเนี่ยอาดัมได้ทำการละเมิดสัญญาของพระเจ้า 죄를 지었을 때요. แล้วตอนที่เขาทำบาป 그 아담을 징계하셨어요. ตอนนั้นพระเจ้าตีสอนอาดัม 그러나 징계한 이후에 แต่หลังจากที่ตีสอนเสร็จแล้วเนี่ย 그 사랑을 베푸셨는데 พระเจ้าได้เทความรักของพระองค์ให้กับอาดัม 그 사랑은 원래 주셨던 사랑보다 더 큰 แล้ว 사랑이에요. ความรักที่พระองค์ทรงให้ตอนนั้นเนี่ยกับเขาคือความรักที่ 그게 저와 여러분들한테 증거로 나타난 นั่ 겁니다. นคือสิ่งที่เป็นพยานหลักฐานนะคะที่สำแดงออกมาให้เห็นความโชค 우리가 구원을 받아서 하나님의 자녀가 됐다는 사실, ความจริงที่บอกว่าเราเนี่ยได้รับความรอดแล้วได้กลายเป็นลูกของพระเจ้า 복음을 가졌다는 ควา 사실은요. มจริงที่บอกว่าเราเป็นคนที่ถูกของความประเสริฐ 완전히 우리의 죄가 과거, 현재, 미래에서 완전히 해결됐다는 거예요. นั่นคือหมายความว่าปัญหานะคะความบาปทั้งหมดของเราเนี่ยตั้งแต่อดีตทุกปัญหาของเราได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์แล้ว 그게 복음이지요. นั่นแหละคือเป็นความประเสริฐ 복음 받아놓고도 แต่เราบอกว่าเรารับความประเสริฐไปแล้ว 우리는 또 죄를 지을 수밖에 없는 존재예요. แต่ตัวตนของเรานะคะถึงแม้จะรับความประเสริฐไปแล้วก็ตามเราเป็นตัวตนที่จะทำบาปอีกได้เสมอ 그 앞으로 지을 죄까지 해결받은 게 복음입니다. แต่พระองค์เนี่ยทรงแก้ไขไปจนถึงบาปที่เราจะทำในอนาคตนั่นแหละคือความประเสริฐ
아담이 전혀 죄와 상관없던 아담도 죄를 졌는데 ขนาดอาดัมที่ไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกับความบาปเลยก็ยังทำบาป 우리는 아담의 후손으로 죄 가운데 태어난 자인데 우리가 죄와 상관이 없 죄를 안 지을 수 있냐고요. แต่เราเนี่ยที่เกิดมาเป็นลูกหลานของอาดัมก็เกิดมาท่ามกลางบาปถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะไม่ทำบาปได้หรือเปล่า 그럼 우리가 복음이 죄 문제 해결했다고 마음껏 죄를 짓느냐고요. แล้วพอบอกว่ามีข่าวประเสริฐแล้วข่าวประเสริฐเนี่ยแก้ไขปัญหาความบาปปุ๊บเราก็เลยสามารถทำบาปได้ตามใจเต็มที่เลยแบบนั้นหรือเปล่า 아닙니다. ก็ไม่ได้หมายความแบบนั้นเช่นกัน 마음껏 죄를 지을 수 있도록 성령이 이 그렇게 인도하지도 않고요. เขาอย่างอื่นจะไม่นำเราแน่นอนที่เราจะไปแบบทำบาปเต็มที่ 그리스도가 우리의 복음 될 때 ตอนที่เราให้พระคริสต์เนี่ยทรงเป็นข่าวประเสริฐของเราเอง 성령이 우리 안에 함께 하시기 때문에 ในตอนนั้นพระยารู้สึกจะอยู่ร่วมกับเรา 우리는요 แล้วก็พวกอยู่ร่วมกับเรา 그 성령의 충만함을 구하기만 하면 ขอเพียงแค่เราขอการเต็มล้นด้วยพระยารู้สึก 그 죄를 이길 수 있는 힘이 있는 เรา 거예요. ก็จะมีกำลังที่จะเอาชนะความบาปนั้นได้ 그 성령의 충만함이 뭐냐? แล้วการเต็มล้นด้วยพระยารู้สึกคืออะไร 말씀 충만입니다. คือการเต็มล้นด้วยพระวจนะ 성령 충만 중에 가장 큰 성령 충만이 뭐냐? ในการเต็มล้นด้วยพระยารู้สึกเนี่ยการเต็มล้นด้วยพระยารู้สึกที่ใหญ่ที่สุดเลยคืออะไร 무슨 뭐 환상을 보고 방언을 하는 그게 성령 충만이 ไม่ 아니고요. ใช่แบบเห็นนิมิตหรือพูดภาษาแปลกๆออกไปได้ 예수가 그리스도라는 복음을 우리에게 주신 그 말씀이 แต่พระวจนะที่เป็นข่าวประเสริฐที่พระเยซูคริสต์เนี่ยที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา 그 믿어지는 그것이 성령 ตอน 충만이에요. ที่เราเชื่อเรื่องนี้ในตอนนั้นแหละคือการเต็มล้นด้วยพระยารู้สึก 마태복음 4장에 보면 예수님이 ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมมัทธิวบทที่4 사단한테 시험을 받을 때 ตอนที่พระเยซูคริสต์ถูกซาตานเนี่ยทดลอง 성령의 이끌림을 받았다 그랬어요. พระองค์บอกว่าพระองค์ได้รับเนี่ยการเต็มล้นได้รับการนำจากพระยา 그 얘기는 뭐냐? มันหมายความว่าอย่างไร 예수님이 힘이 부족해서 피조물인 사단한테 시험을 받은 것이 เพราะ 아니라 ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยพระองค์ทรงขัดสนเราเลยถูกมารซาตานที่เป็นสิ่งทรงสร้างของพระเจ้ามันหลอกได้ 앞으로 시험 받을 수 있는 우리를 위해서 대신 예수님이 보여주신 거예요. จริงๆพระเยซูคริสต์ทำแบบนั้นเพื่อแสดงให้พวกเราเนี่ยที่จะถูกทดลองให้เราได้เห็น 그 사단의 세 가지 시험을 การทดลองซาตาน3ข้อ 예수님은 말씀으로 물리치셨어요. พระเยซูคริสต์ขับไล่มันโดยพระชนะหมดเลย 그게 성령 충만입니다. คือการเต็มล้นด้วยพระยาบริสุทธิ์ 그게 저와 여러분들이 우리 안에 뭘 갖고 있어야 되냐? 말씀을 갖고 있는 ฉะ 거예요. นั้นในทุกเราทุกคนนะคะจะต้องมีอะไรอยู่ในนี้จะต้องมีพระชนะอยู่ในนี้ 그 말씀으로 나를 이기고 사단을 이기고 세상을 이기는 แล้ว 겁니다. พระชนะนี้แหละไปทำการชนะตัวเองชนะซาตานแล้วก็ชนะโลก 그때 하나님이 우리에게 주신 이 아담보다 더 큰 축복을 우리가 하긴 하는 ใน 거예요. ตอนนั้นแหละเราจะสามารถยืนยันนะคะว่าเพราะว่าที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราที่เป็นพระพรที่ใหญ่ยิ่งกว่าอาดัมได้รับ 그래서 오늘 본문을 통해서 그 말씀을 하긴 하면은요. ฉะนั้นถ้าเราเอาพระชนะหลักนะคะมายืนยันตรงนี้ 지식과 사랑입니다. เราจะพูดถึงเรื่องของความรู้และความรัก 우상한테 바친 재물을 먹지 말아야 되느냐 먹어야 되느냐. เราจะกินสามารถกินอาหารที่บูชารูปเคารพแล้วเนี่ยกินได้หรือกินไม่ได้ 이걸 지식으로만 얘기하면 ถ้าเอามาพูดแค่เป็นความรู้ 교만으로 끝난다는 거예요. จะจบลงที่การหนีและโส 그 지식이 사랑과 นั้นในความรู้นี้ 사랑 안에서 나와야 그게 ออกมาจากความรัก 덕이 된다는 겁니다. จะเกิดการเสริมสร้างที่ดีขึ้น 이 사랑은 어떤 사랑이냐? นั้นความรักที่พูดถึงในตรงนี้เป็นความรักแบบไหน 성삼위일체 하나님의 사랑이에요. คือความรักของพระเจ้าทรีเอกภาพ 우리가요 고린도 후서 13장 13절에 보면 ถ้าเราดูนะคะในพระธรรม2โครินธ์บทที่13ข้อที่ 우리 기독교에서 이 예배를 다 끝내고 나면 อันนี้เป็นในคริสเตียนนะคะเวลานมัสการจบลง 목사들이 축도를 합니다. ผู้ที่เป็นผู้ให้คำเทศนาหรือซีบาเนี่ยเขาก็จะออกมาแล้วก็ทำการอธิษฐานอวยพรสุดท้าย 그때 성부와 성자와 성령의 이름으로 ในตอนนั้นเขาก็จะว่าให้อธิษฐานด้วยพระนามของพระเจ้าพระยาบริสุทธิ์ 그 사랑이 모든 회중들에게 있기를 비는 기도예요. ให้ความรักของพระองค์เนี่ยที่จะอยู่ร่วมกับทุกคนนั่นมันเป็นการอธิษฐานแบบสุดท้ายจบ 그 내용입니다. นั่นเป็นเนื้อหานะคะของข้อนี้ 성부 하나님의 기도는요. นั่นการอธิษฐานนะคะของพระเจ้าพระบิดา 성자 하나님 자식을 คือการที่พระองค์เนี่ยได้ให้พระบุตรของพระองค์ 우리를 위해서 ที่พระองค์พระบุตรของพระองค์เนี่ยเพื่อพวกเราแล้ว 십자가에 내주신 거예요. พระองค์ได้ทรงปล่อยนะคะพระบุตรของพระองค์เนี่ยให้ไปถูกตรึงบนกางเขนเพื่อพวกเรา 그게 요한일서 4장 9절에서 นั่นก็คือในพระธรรม 10절에 나오는데요. ยอห์นนะคะ1ยอห์นบทที่4ข้อที่9ถึง10 사도행전 20장 28절에서는 뭐라고 말씀하시느냐? ถ้าเราดูในกิจการนะคะบทที่20ข้อที่28พระองค์ได้ตรัสว่า
다른 데에서는 전부 교회를 그리스도의 피로 사셨다 그랬거든요. บอกว่าในที่อื่นๆนะคะโดยคริสตจักรของพระเจ้าเนี่ยคือที่ที่พระองค์ทรงซื้อมานะคะชำระมาด้วยพระโลหิตของพระองค์ 근데 사도행전 20장 28절에서는 하나님께서 자신의 피로 사셨다 그랬어요. แต่ว่าในข้อนี้นะคะบทที่20 곧 그리스도가 흘리신 피가 곧 자신이 흘리신 피와 같다는 거예요. พระองค์กำลังจะบอกว่าพระโลหิตที่พระองค์ซื้อคริสตจักรมากับพระโลหิตของพระบุตรของพระองค์พระโลหิตเดียวกัน 부모가 살면서 갖는 상처 중에 가장 큰 상처가 어떤 상처냐? บาดแผลนะคะที่พ่อแม่เนี่ยมีในตอนที่แบบเขามี 자식 때문에 얻는 상처예요. คือบาดแผลที่ได้รับที่มาจากลูกนะคะ 정부 하나님이 성자 예수님을 이 땅에 보내주시면서 การที่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงส่งพระคริสต์ที่เป็นพระบุตรของพระองค์ลงมาในโลกนี้ 그 성자 하나님이 흘리신 피가 자신의 흘린 피보다 더 힘들게 느끼신 พระอง 거예요. ค์ทรงรับรู้ว่าเลือดที่พระบุตรเนี่ยได้หลั่งโลหิตของพระองค์เนี่ยมันมากกว่าการที่เป็นเลือดที่พระองค์ทรงหลั่งด้วยพระโลหิตของพระองค์จริง 그 성부 하나님의 사랑입니다. ๆนั่นแหละคือความรักนะคะที่มาจากพระเจ้าพระบิดา 그럼 그 성자 하나님은 어떤 사랑을 하셨느냐? แล้วต่อมาความรักของพระเจ้าพระบิดาพระองค์รักยังไง 자신이 직접 대속물로 พระอง 오셨어요. ค์ทรงเสด็จมานะคะเอาตัวของพระองค์เองเนี่ยเป็นทาสไถ่ที่เป็นทาสไถ่ของผู้คน 자신의 그 위치를 버리신 พระอง 거예요. ค์ละทิ้งตำแหน่งที่อยู่ของพระองค์ 그리고 예수님은 말씀하셨어요. แล้วพระเยซูคริสต์นะคะพระองค์ก็ได้ตรัสโดยพระองค์เอง 내게는 버릴 건세도 있고 다시 얻을 건세도 있다. ว่ามันมีนะคะที่อำนาจที่เราจะต้องสละไปแล้วก็จะมีอำนาจที่เราจะได้รับคืนมา 그런 건세 있으신 분이 하나님께 죽기까지 순종하시기 위해서 부끄러운 십자가에 매달리신 사랑이에요. แต่พระองค์เนี่ยก็คือผู้ที่พระองค์นะคะยอมเนี่ยสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนรับความอับอายของพระองค์ 성령 하나님의 사랑은요. แล้วต่อมานะคะก็คือความรักของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 성령 하나님의 사랑은요. ความรักของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น 같은 하나님인데도 불구하고 ถึงแม้ว่าจะเป็นพระเจ้าเหมือนกัน 그리스도가 영광을 받으실 때까지 แต่พระองค์ก็รอนะคะจนถึงที่พระบุตรเนี่ยคือพระคริสต์ได้รับ 겸손하게 그리스도를 도우시고 그 그리스도를 증거하신 อง 사랑이에요. ค์ของพระทัยทรงนะคะแล้วคอยช่วยเหลือพระบุตรแล้วก็คอยที่จะให้พระองค์ได้รับเกียรติ 우리 애가 아는 지식이요. นั้นความรู้ที่เรารู้ 이 사랑을 통해서 나오는 지식만이 참 지식이고 사랑입니다. มีความรู้ที่มาจากความรักนี้เท่านั้นนะคะที่เป็นความรู้ที่แท้จริงแล้วก็เป็นความรักที่แท้จริง 그래서 우리의 모든 것이 시작은요. 하나님이 주시는 사랑으로부터 시작되는 거예요. ฉะนั้นทุกจุดเริ่มต้นของเรานะคะจะต้องเริ่มต้นมาจากความรักของพระเจ้า 근데 우리는요. 자기식의 사랑을 합니다. แต่พวกเราเนี่ยกลับมารักในรูปแบบของเราเอง 저도 이걸 너무 많이 느껴요. ซึ่งอาจารย์เองนะคะก็รับรู้เรื่องนี้เยอะมากเหมือนกัน 제가 우리 가족들을 사랑한다고 하면서 อาจารย์บอกอาจารย์รักครอบครัว 우리 성도들을 사랑한다고 하면서 อาจารย์บอกอาจารย์รักเหมือนสมาชิกพี่น้อง 그들의 편에 서서 사랑을 해야 จ 되는데 ริงๆจะต้องรักโดยมองในมุมของพวกเขา 자꾸 내가 주인 돼서 사랑을 하는 거예요. แต่กลับรักโดยที่มีตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของเป็นเจ้านายอยู่ตลอด 말씀을 들을 때 졸음이 온다. ถ้าสมมติว่าฟังพระเจ้าไปแล้วง่วง 그게 안타까운 거예요. อาจารย์รู้สึกเสียดาย 이 중요한 말씀을 듣지 못하고 그 조르고 있는 게 안타까운 거예요. เพราะว่าเสียเหมือนเสียดายแทนเสียใจแทนที่ว่าคุณมาฟังพระเจ้าที่มีค่าขนาดนี้แต่ง่วงแล้วก็รู้สึกง่วง 근데 정확하게 따지면 แต่ถ้าพูดให้ชัดเจนไปเลยก็คือว่า 졸면서까지 그 자리에 앉아 있는 게 사실은 귀한 거고 감사한 건데 การที่เขาถึงแม้เขาจะง่วงแต่เขามานั่งในที่ตรงนี้ได้มันเป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณ 내 입장에서 내가 주인 돼가지고 그걸 바라보니까 แต่เพราะอาจารย์เนี่ยมีตัวเองเป็นเจ้าของแล้วก็มองทุกอย่างเนี่ยด้วยมุมของตัวเอง 사랑이라고 했는데 참 사랑이 아닌 ที่บ 거예요. อกว่ารักไปแล้วก็จริงแต่มันก็ไม่ใช่ความรักแท้ 그 말씀을 들으려고 억지로 앉아 있는 그 사람은 얼마나 힘들겠습니까? คนคนนั้นที่เขาพยายามอย่างหนักพยายามอย่างมากเลยที่จะมาเพื่อจะฟังพระเจ้าของพระเจ้า 그래서 제가 해결을 한 거예요. อาจารย์ก็เลยกลับใจกับเรื่องนี้ 사랑인데 내가 주인 된 사랑을 하면 안 ว่า 되겠다. รักก็จริงแต่เราจะรักเขาโดยที่ให้เราเป็นเจ้าของชีวิตแล้วก็มองเขาในมุมนี้ไม่ได้ 하나님이 주인 된 사랑을 해야 그 사랑이 참 사랑인 거예요. จะต้องเป็นความรักที่มีพระคริสต์พระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของชีวิตของเราแล้วนั่นแหละจะเป็นความรักที่แท้จริง 저만 해결할 게 아니라 여러분들도 해결하시기 바랍니다. อยากให้แค่อาจารย์นะคะที่กลับใจก็ขอให้พวกเราทุกคนกลับใจด้วยเช่นกัน 우상과 우상 제물이 있어요. แล้วต่อมาในเนื้อหาข้อที่สองนะคะก็คือรูปเคารพและอาหารที่บูชารูปเคารพ 여러분들 우상은요 한마디로 얘기하면 거짓입니다. พูดเป็นคำหนึ่งนะคะรูปเคารพคืออะไรก็คือการโกหกนะคะโกหก 그 얘기는 다시 말하면요 아무것도 아닌 거예요. พูดอีกนะคะมันก็คือไม่
거짓이라는 건 다시 말하면 การโกหกพูดแบบผิด 가짜입니다. ต้องคือของปลอมเลย 없는 거예요. ไม่มี 가짜의 특징이 뭐냐? ลักษณะของของปลอมเป็นยังไง 남는 것이 없어요. จะไม่หลงเหลืออะไรไว้เลย 우리가 인생을 살면서요. พวกเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ 내가 진짜 인생을 살았냐, 가짜 인생을 살았냐. เราจะรู้ได้ไงว่าชีวิตที่เราใช้มาจนถึงตอนเนี้ยมันเป็นชีวิตที่เป็น 가짜 인생을 사는 사람들은 남는 것이 없어요. คนที่ใช้ชีวิตแบบจอมปลอมนะคะเขาจะไม่หลงเหลืออะไรไว้เลย 거짓이 가짜고 가짜가 거짓입니다. เพราะว่าการโกหกมันก็คือของปลอมนะของปลอมที่การโกหก 그건 실체가 없는 거예요. มันถึงไม่มีอะไรที่เป็นของจริงที่เหลือไว้ 그래서 거짓 인생을 살고 가짜 인생을 사는 사람의 마지막은 뭐냐? ดังนั้นคนที่ใช้ชีวิตแบบอยู่ในการโกหกคนที่ใช้ชีวิตแบบของปลอมหรือจอมปลอม 열심히 산다고 살았는데 เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตมาอย่างขยันมากแบบหลับตามามาก 아무것도 없으니까 혼돈스러운 แต่ 거예요. เขาไม่มีอะไรเลยสุดท้ายเขาก็เป็นยังไงเขาสับสน 남은 것이 없으니까 เพราะมันไม่เหลืออะไรเลย 공허한 거예요. เขาเลยว่างเปล่า 그 자체가 แล้วการเป็นแบบนั้น 어둠인 거예요. ความมืด 뭐가 남느냐? 진짜만 남습니다. ฉะนั้นสิ่งที่จะเหลืออยู่มีเพียงแค่ของแท้เท่านั้นที่จะเหลืออยู่ 진짜는 뭐가 진짜입니까? ของแท้หรือของจริงอะไรคือของจริง 영원히 남을 복음만이 มี 진짜예요. แค่ข่าวประเสริฐที่จะหลงเหลือไว้จนถึงนิรันดร์เท่านั้นที่เป็นของจริง 나머지 이 땅에 내가 가치 있게 느끼는 거. ที่อยู่ในโลกเนี้ยไอ้สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีค่า 이 땅에서 내가 가장 가치 있다고 느끼는 것이 สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีค่ามากที่สุดในโลกนี้ 알고 보니 가치가 없는 거구나라고 느끼는 그것이 เราจะรับรู้ได้วันหนึงเราจะรับรู้ได้เลยว่าจริงๆมันไม่ได้มีค่าอะไรเลย 복음을 깨달은 증거입니다. นั่นคือหลักฐานพยานจริงๆแล้วว่าเราเข้าใจและตัดสินใจ 세상 사람들이 가치 있다고 하는 돈, 권력, 인기 เงินอำนาจชื่อเสียงที่ผู้คนในโลกบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มีค่า 그게 여전히 내게도 중요하다고 느껴지면 ก่อนหน้านั้นเราก็เคยคิดว่ามันสำคัญเหมือนกันมีค่าเหมือนกัน 우리는 어떻게 보면 복음을 잘 모르는 거예요. 어떻게 보면 복음이 없는 거예요. ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะเราก็ยังเป็นคนที่ยังไม่รู้จักเขาไม่มีเขาประเสริฐจริงๆถ้าเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นยังมีค่า 있다가 없어지는 가짜와 영원히 남는 진짜가 구별이 안 되는 거죠. นั่นก็แปลว่าเราไม่สามารถแยกแยะได้เพราะว่าเนี่ยมันคือของปลอมที่เดี๋ยวมันก็จะหายไปแล้วไม่มีอยู่ 우상이 아무것도 아닌 거기 때문에 เพราะว่าโลกเคารพเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยนะคะแบบไม่สามารถ 우상 앞에 바친 재물은요 งั้นอาหารเนี่ยที่ทำการบูชาลูกเคารพ 아무것도 아니에요. ถึงเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน 그냥 음식일 뿐이에요. มันเป็นเพียงแค่อาหารเท่านั้น 여러분들 이 우상이라는 단어가 คำว่าลูกเคารพคำศัพท์นี้นะคะ 굉장히 중요한 มัน 겁니다. เป็นคำศัพท์ที่สำคัญมาก 사단이 세상 임금 세상 신이라고 하는 사단이 ๆซาตานเนี่ยที่มันอ้างตัวว่ามันเป็นเจ้าของโลกเป็นเทพเป็นพระเจ้าของโลก 뭘 앞세워 가지고 우리 인간을 공격하고 세상을 공격하느냐? มันไปนำหน้าเราแล้วมันใช้อะไรในการโจมตี 우상이에요, 우상. ใช้ลูกเคารพ 안 믿는 대부분의 사람들은 ผู้คนส่วนใหญ่นะคะที่ไม่เชื่อ 눈에 보일 정도로 우상이 있어요. เขาก็จะมีลูกเคารพที่ถึงขั้นแบบตาก็มองเห็นได้เป็นลูกเคารพของเขา 근데 믿는 우리가 แต่พวกเราเนี่ยที่เป็นผู้ที่เชื่อแล้ว 어떤 때 힘드냐? บางตอนไหนนะคือตอนที่เราลำบาก 보이지 않게 우상이 있어서 힘든 거예요. ที่เราลำบากก็เพราะว่าเรามีลูกเคารพที่มันตามองไม่เห็นหรือมีลูกเคารพอยู่นั่นเอง 그래서 여러분들 우상을 이해한 것이 내 영적 수준입니다. การที่เราสามารถเข้าใจลูกเคารพได้นั่นคือสภาพที่เราจะ 불신자들의 영적 수준이 아주 없는 이유가 뭐냐? เหตุผลที่ผู้ไม่เชื่อนะเขาแทบจะไม่มีระดับ 그들은 우상이 뭔지조차 몰라요. เขาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกเคารพคืออะไรแทบจะไม่รู้เลย 근데 사단은 뭘 갖고 속이느냐? แต่ซาตานมันจะเอาอะไรมาหลอกเรา 여러분 우상을 갖고 속입니다. ลูกเคารพนี่แหละมาหลอก 거짓을 가지고 가짜를 가지고 속이는 거예요. พอการโกหกเนี่ยมาหลอกเรา 그 오늘 또 본문에 보니까는요 믿음이 있는데 วันนี้นะคะถ้าเราดูในแบบพจนะหลัก 약한 믿음이 있다 그랬어요. เป็นการพูดถึงการมีความเชื่อแต่ความเชื่อที่มีนั้นกลับกลายเป็น 여러분 우리 믿음은요 ความเชื่อของพวกเรานะคะทุกคน 믿음의 대상은 오직 한 분입니다. เป้าหมายแห่งการเชื่อของเราเนี่ยมีเพียงแค่ผู้เดียวเท่านั้น 여러분들이 믿음이 있느냐 없느냐의 기준이 뭐냐? มาตรฐานที่จะวัดเราว่าเราเนี่ยมีความเชื่อหรือไม่มีมาตรฐานนั้นคืออะไร 믿음이 있는 사람은요 คนที่มีความเชื่อ 나를 알고 죄를 알고 세상을 알아요. เขาจะรู้จักตัวเองรู้จักบาปแล้วก็รู้จักโลก 근데 믿음이 없는 사람의 특징이 뭐냐? แต่ลักษณะนะคะของคนที่ไม่รู้ไม่มีความเชื่อเขาเป็น 정작 내가 누군지를 모릅니다. ก่อนอื่นเขาจะไม่รู้จักว่าตัวเองเป็นใคร
제가 뭔지를 몰라요. เขาก็ไม่รู้จักฝัน 이 세상에 살면서 세상이 어떤지를 몰라요. เขาใช้ชีวิตในโลกก็จริงแต่เขาจะไม่รู้ว่าโลกนี้มันเป็นโลกแบบไหน 이 믿음이 있어야 นั้นเขาต้องมีความเชื่อ 한 นี้ 분에 대한 믿음이 있어야 나를 알고 죄를 알고 세상을 아는 거예요. ต้องมีความเชื่อในผู้เดียวนี้เราถึงจะสามารถรู้จักตัวเองรู้จักบาปและรู้จักโลกได้ 고린도전서 3장 23절에 ในพระธรรมนะคะ 너희는 그리스도의 것이라 했어요. หนึ่งโครินธ์บทที่3นะคะข้อที่3ได้บอกเอาไว้ว่าถ้าทั้งหลายเป็นของพระคริสต์ 내가 그리스도의 것이 될 때 ตอนที่เราเป็นของพระคริสต์ 그리스도가 하나님의 것이기 때문에 우리가 하나님의 것이 되는 เพราะ 거예요. พระคริสต์ทรงเป็นเพราะพระคริสต์ทรงเป็นของพระเจ้านะคะแล้วเราเป็นของพระคริสต์เราถึงได้กลายเป็นของพระเจ้า 나를 창조하신 하나님을 알 때 비로소 나를 알 수 있는 ตอน 거예요. ที่เรารู้จักพระเจ้านะคะว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างเรารู้จักตัวเอง 여러분 우리가 전능자 하나님 영원히 변치 않고 우리를 영원히 보호해 주시는 그 하나님을 믿어야지. เราต้องเชื่อในพระเจ้าที่พระองค์ทรงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะและเป็นพระองค์ที่ทรงอยู่ร่วมเราไปจนถึงนิรันดร์เราต้องเชื่อในพระองค์ 그래야지 우리가 부모를 믿어도 되겠습니까? เราต้องเชื่อในพระองค์สิเราจะเชื่อในพ่อแม่ของเราได้ไหม 여러분 부모는요 พวกเรานะคะเนี่ย 내가 하나님을 믿는 믿음 안에서 이해의 대상이에요. พ่อแม่เนี่ยเป็นเป้าหมายในการที่เราจะเข้าใจเขานะคะ 저도 아버지지만 อาจารย์เนี่ยเป็นตอนนี้เป็นคุณพ่อด้วย 자식이 아버지를 믿으면 안 돼요. ฉะนั้นอาจารย์สามารถพูดได้เลยว่าลูกๆเนี่ยจะเชื่อพ่อแม่ไม่ได้นะคะ 어느 날인가 지금은 제가 우리 자식을 책임지고 있다고 치지만 자식이 저를 책임질 날이 올 텐데요. จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ต้องดูแลลูกถูกต้องไหมคะแต่มาวันหนึ่งลูกก็ต้องกลับมาดูแลอาจารย์ 저를 책임지려면 ถ้าต้องการที่จะดูแลอาจารย์ 하나님을 믿는 믿음으로 책임지는 것만이 저를 책임질 수 있는 힘이 생기는 거예요. กำลังที่แท้จริงเนี่ยสามารถดูแลหรือว่ารับผิดชอบอาจารย์ได้ก็คือกำลังที่มาจากเชื่อในพระคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นแหละที่จะเอามาดูแลอาจารย์ได้ 부모와 자식지간을 갖다 이간질 시키고 치게 질투하게 만드는 것이 아니라 실제입니다. จริงๆอาจารย์ไม่ได้พูดเพื่อให้เกิดการแตกแยกกันว่าให้พ่อแม่ลูก 그래서 그 믿음에는요 ในความเชื่อ 약한 믿음이 있고 강한 믿음이 있습니다. เชื่อก็แบ่งนะคะเป็นความเชื่อที่อ่อนแอแล้วก็มีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่หรือแข็งแกร่ง 약한 믿음은 뭐냐? ความเชื่อที่อ่อนแอคืออะไร 이제 하나님을 만난 거예요. คือการที่ได้พบพระเจ้าแล้ว 그냥 어린아이와 같은 만남 믿음인 거죠. แต่มันเป็นความเชื่อที่เล็กน้อยเหมือนความเชื่อของเด็ก 이제 막 만났으니까. ๆเพราะว่าได้พบแล้ว 이제 겨우 내가 사는 정도예요. แต่ก็แค่พบแล้วก็เหมือนแค่มีความเชื่อที่ตัวเองรอดอยู่แค่คนเดียว 그 약한 믿음에서 งั้นความเชื่อที่อ่อนแอนี้ 우리가 복음을 알아가면 알아갈수록 ยิ่งเรารู้จักข่าวประเสริฐนะคะยิ่งรู้จักข่าวประเสริฐมากขึ้นเรื่อย 강한 믿음, 장성한 믿음이 되는 ๆเรา 겁니다. ก็จะมีความเชื่อที่แข็งแกร่งขึ้นเป็นความเชื่อที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น 그때는요, 내가 만나는 정도의 그 믿음이 아니라 이제 누리는 믿음이 되는 แต่ใน 거예요. ตอนนั้นเราจะไม่ใช่แค่ความเชื่อที่เป็นการพบเท่านั้นแล้วแต่จะเป็นความเชื่อที่สามารถชื่นชมอยู่ได้ 그 증거가 뭐냐? หลักฐานคืออะไร 이제 나만 사는 것이 아니라 다른 사람을 살리는 믿음이 되는 거예요. เราเท่านั้นแหละที่รอดหรือเราเท่านั้นที่มีชีวิตอยู่แต่เราสามารถไปต่อผู้อื่นได้และให้ชีวิตกับคนอื่นได้ 중요한 거는요, และสิ่งที่สำคัญนะคะ 이 믿음은 คือความเชื่อนี้ 나로부터 시작되는 믿음이 아니에요. ไม่ใช่ความเชื่อที่เริ่มต้นมาจากตัวเราเอง 하나님으로부터 시작되는 믿음이죠. มันเป็นความเชื่อที่เริ่มต้นมาจากพระเจ้า 그걸 곧 우리가 은혜요 선물이라고 얘기하는 เรา 겁니다. เรียกสิ่งนี้แหละว่าเป็นพระคุณเป็นของขวัญ 근데 중요한 건 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไร 선물을 준 게 중요한 게 아니라 선물을 받은 사람이 중요한 คน 거예요. ให้ของขวัญไม่สำคัญนะสำคัญที่คนรับของขวัญ 선물을 받은 사람이 คนที่รับของขวัญ 그 가치를 느끼고 เขารับรู้ถึงคุณค่าของของขวัญ 거기에 감사하고 기뻐할 때 มีความสุขที่ได้รับแล้วก็ขอบคุณที่ได้รับ 계속해서 더 큰 선물을 받는 거예요. ถ้าเป็นแบบนั้นเขาจะได้ของขวัญที่ใหญ่กว่าเดิมใหญ่ขึ้นไปอีกเรื่อย 우리가 실제 생활에서도 그렇잖아요. ๆแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเราในความเป็นจริงเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเราก็เป็นแบบนั้นถูกไหมคะ 아니, 선물을 줬는데 ให้แล้วให้ของขวัญไปแล้ว 그 선물을 받은 사람이 기뻐하고 즐거워해야 더 주고 싶은 마음이 생기는 거죠. คนที่เขารับไปเขารู้สึกโอ้มีความสุขแล้วก็รู้สึกขอบคุณถ้าเป็นอย่างนั้นอะในมุมของคนที่ให้ก็อยากจะให้อีก 그 선물을 당연한 것처럼 แต่ว่าคนที่รับเขาก็เหมือนรู้สึกได้อยู่แล้วแหละ 아니면 심지어 마음에 안 들어한다. แล้วก็ถึงขั้นที่แบบได้รับมาแต่ไม่ถูกใจในของขวัญที่ได้รับ 그럼 더 줄 수가 없는 거죠. ถ้าเป็นอย่างนั้นในมุมของคนที่ให้ก็ไม่สามารถที่จะให้เพิ่มได้อีกแล้ว 그래서 저와 여러분들이요 ฉะนั้นพวกเรา 선물을 기쁨으로 감사로 받아야 돼요. เราต้องรับของขวัญนี้มานะคะด้วยใจที่ขอบคุณด้วยใจที่มีความสุข 내게 지금 주신 그 믿음에 늘 감사하고 그것 때문에 기뻐할 때 ตอนที่เราเนี่ยขอบคุณในความเชื่อที่พระองค์ทรงประทานเป็นของขวัญให้กับเราแล้วเรารู้สึกมีความสุขที่ได้มีความเชื่อนี้ 우리에게 실제 더 큰 믿음이 오는 겁니다. ในตอนนั้นแหละความเชื่อที่ใหญ่กว่า
결국 우리는요. พวกเรานะคะท้ายที่สุดแล้ว 오늘 본문 9절에 보니까 그런데요. ถ้าเราดูนะคะพระเจ้าหลักที่เราอ่านไปในข้อที่ 9 하나님은 우리가 자유롭게 살기를 원하는 거고 우리도 이 땅 살면서요. 자유롭게 사는 것이 가장 행복하게 사는 거예요. จริงๆพระเจ้าปรารถนานะคะที่จะให้เราใช้ชีวิตอย่างมีเสถียรภาพในโลกนี้แล้วเราเองก็ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างมีเสถียรภาพและเมื่อเรามีเสถียรภาพเราก็จะมีความสุขที่สุด 여러분 우리가 자유롭게 산다는 것이 뭐냐? การที่เราบอกว่าใช้ชีวิตอย่างมีเสถียรภาพนั่นหมายความว่าอย่างไร 죄에서 사망에서 지옥에서 해방되는 거예요. หมายความว่าเรานะคะได้รับการหลุดพ้นออกมาจากความบาปความตายและก็นรกเรียบร้อยแล้ว 근데 죄와 사망과 지옥은 따로 있는 것이 아니라 계속 연결되는 แต่ 겁니다. ความบาปนะคะความตายในนรกเนี่ยมันไม่ได้อยู่แยกกันมันเชื่อมโยงกัน 죄의 싹스로 죽는 거예요. พวกเราตายเพราะค่าจ้างของบาป 그 죄의 싹스를 지불하지 못했기 때문에 지옥 가는 เพราะเรา 거예요. ไม่ได้ชำระค่าจ้างของบาปนะคะเราก็เลยตายแล้ว 그래서 구약에서는 이걸 이 죄를 지을 때마다 동물을 갖고 왔어요. แต่ในพระคัมภีร์เดิมนะคะทุกครั้งที่มีการกระทำบาปเนี่ยพวกเขาก็จะพาเหมือนกับว่านำสัตว์มา 그 동물을 끌고 와서 นำสัตว์มา 상황에 따라서 어떤 사람은 소를 가져오고 어떤 사람은 양을 가져오고 어떤 사람은 비둘기를 ก็ 가져오고 คือแล้วแต่สภาพการของแต่ละคนนะคะบางคนก็เหมือนลากวัวเนี่ยมาบางคนก็แกะมาบางคนก็เอานกพิราบมา 그 죄에 따라서 그 사람의 형편에 따라서 동물을 갖고 오는 거예요. มันขึ้นอยู่กับบาปของเขาขึ้นอยู่กับสภาพของเขาคนนั้นเนี่ยเข้ามา 그래가지고 그거를 그냥 죽이면 아무 의미가 없어요. เอามาแล้วฆ่าเฉยๆนะคะแค่ฆ่าไปเฉยๆ 거기에 안수를 해주는 겁니다. แต่ว่าพวกเขาจะพามาแล้วก็วางมือบนตัวสัตว์ 그럼 그게 제물이 되는 거예요. แล้วถ้าวางมือปุ๊บเนี่ยสัตว์มันก็จะกลายเป็นเครื่องสักการะบูชา 그 제물을 제사장이 죽이는 것이 아니라 끌고 온 본인 죄를 지은 그 사람이 죽이는 ดัง 거예요. นั้นเครื่องสักการะบูชานะคะคนที่นำมาคนที่ฆ่ามา 그 동물이 죽어가는 걸 보면서 내가 죄를 지어서 저렇게 사실은 죽어야 คน 되는데 ที่ทำบาปเนี่ยเมื่อฆ่าสัตว์ไปแล้วเขาก็จะมองเห็นว่าอ๋อสัตว์ที่มันจะต้องตายเนี่ยเป็นเพราะว่าบาปของเราให้เรามองเห็นเรื่องนี้ 이 해결을 하는 것이 예배의 시작입니다. ฉะนั้นการกลับใจนะคะก็คือจุดเริ่มต้นของการ 저와 여러분들이요 ฉะนั้นพวกเรา 제물이 없으면 그건 예배가 될 수 พวก 없어요. เรานมัสการโดยที่ปราศจากเครื่องสักการะบูชา 그래서 여러분들이 예배를 드리시기 전에 เพราะแบบเนี้ยก่อนที่พวกเราทุกคนจะมาถวายนมัสการ 나를 대신해서 그리스도가 내 제물이 되어 주신 거예요. เราจะต้องรู้ว่าพระคริสต์เนี่ยพระองค์เป็นเครื่องสักการะบูชานะคะที่จะตายแทนเรา 그래서 그리스도 이름으로 나와서 드리는 예배만 산 เพราะ 예배입니다. แบบนี้นะคะการนมัสการที่มาโดยพระนามของพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่จะเป็นการนมัสการที่มีชีวิต 예물 제물이 없는 예배는 예배가 될 수 การนมัส 없어요. การที่ปราศจากเครื่องสักการะบูชาหรือของถวายบูชานะคะนั่นไม่มีทางที่จะเป็นการนมัสการได้ 그래서 여러분들이 그리스도가 나의 제물이 영원한 제물이 되어주는 그게 회개가 되어지고 그게 시작이 되어져서 하나님께 나온 거고 하나님이 이제 하나님 예비하신 응답을 우리에게 주시는 거예요. ดังนั้นเรานะคะจะต้องมาโดยพระคริสต์เนี่ยที่ทรงเป็นเครื่องสักการะบูชาแทนเราและนั่นแหละจะเป็นจุดเริ่มต้นของเราและนั่นแหละจะเป็นการที่เราเข้ามาสู่การนมัสการของพระเจ้าได้และพระองค์จะทรงประทานคำตอบให้กับเราเมื่อเรามานมัสการพระองค์ 여러분들이 진정한 자유를 얻으시려면 우리에게 새로운 주인이 그리스도가 되셔야 ถ้า 되는 เรา 거예요. ต้องการได้รับอิสรภาพในการมีชีวิตอยู่ของเรานะคะเราจะเป็นต้องมีเจ้านาย 내 인생의 주인이 나라면 여러분들은 실수하고 잘못하고 착각한 겁니다. ถ้าเกิดว่าเรายังมีตัวเองนะคะเป็นเจ้านายของชีวิตของเรานั่นคือความผิดพลาดนะคะนั่นคือการเข้าใจผิด 내가 내 자신을 위해서 할 수 있는 게 아무것도 แต่ 없어요. แท้จริงแล้วเราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรขึ้นตัวเราได้แม้แต่อย่างเดียวเลย 그 증거가 곧 내가 주인이 아니라는 หลัก 거예요. ฐานพยานก็คือกำลังจะบอกเราว่าเราไม่ใช่เจ้าของหรือเจ้านายชีวิตของเราเอง 내가 주인이면 내 마음대로 เพราะ 해야죠. ว่าถ้าเราเป็นเจ้านายชีวิตของเราหรือเจ้าของชีวิตเราทุกอย่างก็ต้องเป็นดั่งใจเราได้ 내 마음대로 안 되는 게 내 인생이잖아요. แต่ชีวิตเรามันคือชีวิตที่ไม่ได้เป็นไปดั่งใจเรา 그 새로운 주인을 우리가 아는 게 진정한 자유예요. นี้การที่เรามีเจ้านายใหม่นะคะหรือไปหาเจ้านายใหม่นั่นแหละคือการมีอิสรภาพ 그 새로운 주인 되시는 하나님이요. 그리스도 안에서 우리에게 뭘 주셨느냐? พระเจ้านะคะผู้เป็นเจ้านายใหม่ในชีวิตของเราเนี่ยภายในคริสต์พระองค์ทรงประทานอะไรให้กับเรา 처음부터요. ตั้งแต่แรกเลย 우리에게 주신 것이 자유의지입니다. พระองค์ทรงประทานให้กับเราก็คืออิสรภาพในการเลือก 최고의 사랑의 증거가 뭐냐? หลักฐานพยานนะคะที่พระองค์ทรงรักเราที่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 우리 인간에게만 주신 게 자유의지예요. ก็คือสิ่งนี้ก็คือการอิสรภาพในการเลือกที่พระเจ้าเนี่ยประทานให้กับมนุษย์เท่านั้น 우리 인간으로 하여금 마음껏 선택하고 마음껏 판단하고 마음껏 선택할 수 있도록 ก็คือเพื่อให้มนุษย์เราเนี่ยสามารถเลือกได้เต็มที่เลยทำให้เราตัด
근데 진짜 자유가 뭐냐? แต่อิสรภาพที่แท้จริงคืออะไรคะ 내가 마음껏 하고 싶은 거 마음껏 하는 것이 아니라 ไม่ใช่สิ่งที่ว่าเราอยากจะทำอะไรก็ทำเต็มที่ทำตามใจเราหมดเลย 할 수 있는데 แต่มันเป็นสิ่งที่เราเองสามารถทำได้ 하지 않는 것이 진짜 แต่ 자유예요. เราเลือกที่จะไม่ทำนั่นแหละคือการที่เรามีอิสรภาพ 내 마음대로 할 수 있다고 해서 마음대로 하는 건 내가 주인 된 거예요, 아직도. การที่เราอยากจะทำอะไรแล้วทำตามใจเราหมดเลยนั่นแปลว่าเราเองเนี่ยเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองอยู่ 근데 새로운 주인 그리스도가 내게 새로운 주인이 되면 แต่ถ้าเกิดว่าเราให้พระคริสต์เนี่ยเป็นเจ้านายใหม่ของเราแล้ว 할 수 있는데 เราอาจจะทำเรื่องนี้ได้ 그 주인이 원하는 것이 있기 때문에 하지 않는 แต่ 거예요. ถ้าเกิดว่าสิ่งเนี้มันไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าเจ้านายของเราต้อง 다시 말하면요. หรือถ้าพูดใหม่อีกทีนึง 우리는 세상이 원하는 거 อย่างสิ่งที่โลกต้องการ 많은 사람들이 원하면 그게 기준처럼 보여요. สิ่งที่ผู้คนต้องการอาจจะดูเป็นมาตรฐานที่เป็นแบบนั้น 아니죠. ไม่ใช่อยู่แล้ว 요셉을 팔은 요셉 형들이 기준이 아니라 ก็เหมือนที่เรารู้เรื่องราวของโยเซฟที่มาตรฐานไม่ได้อยู่ที่พี่ชายโยเซฟที่ 요 โยเซฟอะ 요셉의 형들에 의해서 팔려간 요셉이 기준이에요. แต่คนที่เป็นมาตรฐานจริงๆก็คือโยเซฟนั่นเองที่ถูกทำไป 그 요셉이 자유로운 거예요. นั่นก็แปลว่าโยเซฟเนี่ยได้รับอิสรภาพจริง 왜요? 요셉이 진실한 거고 요셉의 형들이 아닌 요셉의 형들이 가짜기 때문에 그래요. ๆเพราะว่าโยเซฟเป็นของแท้เป็นของจริงแต่ที่พี่ชายของเขานั่นแหละ 바울이 종교인들한테 바리새인들한테 핍박을 받았어요. เปาโลตอนที่ถูกข่มเหงนะคะจากคนที่มีอิทธิพลทางศาสนาพวกฟาริสี 그 바울 한 사람이 기준이에요. เปาโลคนเดียวนั่นแหละเป็นมาตรฐาน 그 바울 한 사람이 기준이 돼서 그 사람 때문에 เพราะเปาโลที่เป็นมาตรฐานผู้คนเหล่านั้น 세상은 밝아지는 거예요. เพราะแบบนั้นโลกเนี่ยมันถึงแบบว่าเหมือนถูกเสาแจ้งหรือส่องสว่างเข้าไปในโลก 그것이 진정한 자유라는 겁니다. นั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริง 그래서 저와 여러분들이요 เพราะแบบนี้นะคะพวกเราทุกคน 실족한다는 것이 뭐냐? ในเรื่องของการสะดุดเนี่ยคืออะไร 죄에 빠지고 시험에 들게 하는 것이 실족이에요. การสะดุดนะคะมันหมายถึงการที่เราเนี่ยตกลงไปอยู่ใน 바울이 내 형제를 실족하지 않게 하리라. เปาโลก็บอกว่าอย่าทำให้พี่น้องของข้าพเจ้าเนี่ยต้องสะดุด 내 형제를 실족하지 않게 하는 방법이 뭐냐? แล้ววิธีการที่เราจะไม่ทำให้พี่น้องของเราสะดุดได้คือวิธีการไหน 내가 실족하지 않는 ก็ 거예요. คือตัวเราต้องไม่สะดุดก่อน 여러분, 내가 실족하면요, เพราะถ้าตัวเรายังสะดุดอยู่ 내가 원하지 않아도 ถึงแม้ว่าเราจะไม่ปรารถนาให้ 내가 실족했기 때문에 또 다른 사람을 실족하게 แต่เพราะ 해요. ว่าเราสะดุดนะคะผ่านทางเราที่สะดุดเนี่ยคนอื่นเราก็จะไปทำให้เขาสะดุดด้วยเช่นกัน 내가 실족하지 않으니까 다른 사람을 실족하지 않게 하는 เพราะว่าเรา 거예요. ไม่สะดุดนะคะหรือไม่ได้ตกลงไปการทดลองหรือความบาปคนอื่นก็เหมือนกันเราก็จะไม่ทำให้เขาสะดุด 여러분들의 인생이 성공했느냐, 승리했느냐, 승리하지 못했느냐, ในชีวิตเราเนี่ยเรามีชัยชนะไหมหรือไม่สำเร็จ 아무리 여러분들이 훌륭하게 살았어도요, ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างยิ่งใหญ่ขนาดไหนมาก็ตาม 내 옆에 있는 내 형제를 실족하게 했으면 여러분들은 실패한 ถ้า 인생입니다. เราใช้ชีวิตแบบว่าคนที่อยู่ข้างเราหรือพี่น้องของเราเนี่ยถ้าเราทำให้เขาสะดุดนั่นก็แปลว่าดูเหมือนเราสำเร็จก็จริงแต่เราไปใช้ชีวิตแบบล้มเหลว 세상적으로 내가 내놓을 것이 하나도 없어도 แต่ถ้ากลับกันถึงแม้ว่าในโลกเนี่ยเราจะไม่สามารถมีอะไรอวดได้เลย 나 때문에 다른 사람이 실족하지 않았다면 แต่เพราะเราเนี่ยแหละเราไม่เคยทำให้คนอื่นหรือใครสะดุด 나는 승리한 삶이에요. ชีวิตเรานั้นคือชีวิตที่สำเร็จหรือชนะ 여러분 그게 기준이 돼야 됩니다. สิ่งนี้ต้องเป็นมาตรฐาน 이 태국어랑 영어랑 한국어랑 약간의 의미는 다르지만요. จริงๆในเรื่องของภาษานะคะภาษาไทยภาษาเกาหลี 같은 거예요. แต่ก็เหมือนกัน 내가 실족한 삶을 살았느냐, 실족하지 못한 삶을 살았느냐. ว่าจริงๆแล้วเราใช้ชีวิตแบบไหนใช้ชีวิตแบบ 내가 실족하지 않음으로 다른 사람을 실족하지 않게 하는 거고요. ก็คือถ้าเราเนี่ยใช้ชีวิตแบบไม่สะดุดนะคะเราก็จะไม่ทำให้ใครสะดุด 내가 실족함으로 다른 사람을 실족하게 만드는 แต่ถ้า 거예요. สมมติเราใช้ชีวิตแบบสะดุดเนี่ยเราก็จะไปทำให้ชีวิตของคนอื่นสะดุดด้วยเหมือนกัน 그래서 여러분들이 실족하지 않는 방법이 뭐냐? งั้นวิธีการที่เราจะไม่สะดุดนะคะหรือไม่ลงไปในการทดลองหรือตกลงไปอยู่ในความบาป 내 능력으로 할 수 없기 때문에 하나님께서 우리에게 말씀을 주시는 거예요. เพราะกำลังของเรามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วพระเจ้าถึงมอบพระวจนะของพระองค์ให้กับเรา 그래서 우리의 시작이 뭐냐? 예배가 시작인 ดัง 거예요. นั้นจุดเริ่มต้นของเราต้องเป็นอะไรคะต้องเป็นการนมัสการ 그 예배에 승리하는 자가 세상에 승리하는 거예요. คนที่สำเร็จในการนมัสการนะคะก็จะสำเร็จในการดำเนินชีวิต 말씀을 가진 자가 세상을 정복하는 거예요. คนที่มีพระวจนะคือคนที่จะพิชิตโลกได้ 하나님은 이 말씀을 พระเจ้า 우리의 삶 속에서 성취하도록 주신 ได้ 거예요. ให้พระวจนะนี้กับเราเพื่อ
말씀을 듣고 그냥 흘리라고 주신 것이 พ 아니라 ระเจ้าไม่ได้ให้พระวจนะให้เราฟังแล้วก็เข้าทะลุหูซ้ายแล้วทะลุออกหูขวาอย่างนี้ไม่ใช่ 세상 가운데 나가서 이 말씀을 가지고 세상을 정복하라고. แต่พระองค์ให้พระวจนะนี้เพื่อให้เราเอาพระวจนะเนี่ยออกไปแล้วทำการพิชิตโลก 승리한 자만이 깨달을 수 있는 นี่ 말씀이에요. เป็นพระวจนะที่คนที่รับชัยชนะเท่านั้นแหละที่จะตรัสได้ 그래야 여러분들이요 또 다음 주에 พอแบบนี้นะคะเราเนี่ยในสัปดาห์หน้า 승리자의 걸음으로 하나님 앞에 나오는 เรา 거예요. กลับมานะคะพร้อมกับย่างก้าวของผู้ชนะแล้ว 하나님이 전능자인데 เพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่ผลิตชีวิต 전능하신 분이 수준을 같이 해야죠. แล้วเราก็ต้องอยู่ในระดับที่มันตรงกับพระเจ้าจริง 여러분들이 이 사실이 믿어질 때요 ตอนที่เราเชื่อความจริงนี้ 우리는 결코 약하지 않아요. เราจะไม่อ่อนแออีกต่อไป 이 사실이 믿어질 때 결코 우리는 부족하지 않아요. ถ้าเราเชื่อความจริงนี้จริงๆเราจะไม่ขัดสนอีกต่อไป 근데 이 말씀이 믿어지지 않으면 แต่ถ้าเราไม่เชื่อพระวจนะนี้ 우리는 부족할 수밖에 없고 연약할 수밖에 เรา 없어요. จะขัดสนแน่นอนแล้วก็อ่อนแออย่างแน่นอน 여러분들 우리의 상황과 문제가 문제가 아니라 แต่มันไม่ขึ้นอยู่กับปัญหาหรือสภาพการของเราหรือ 이 말씀이 여러분들에게 힘이 되고 기쁨이 되고 답이 되느냐 안 되느냐가 문제인 거예요. แต่ปัญหาของเราจริงๆแล้วคือว่าเราให้เนี่ยพระวจนะตรงนี้เป็นกำลังเป็นคำตอบแล้วก็เป็นการใช้ชีวิตของเราจริงหรือเปล่า 그래서 이 사실을 깨달은 자를 두고 우리가 제자라고 얘기를 하는 겁니다. คนที่ตระหนักในความจริงนี้นะคะเราเรียกกลุ่มคนเหล่านั้นว่าเป็น 그래서 우리의 삶의 이유와 목적이 뭐냐? งั้นเหตุผลและเป้าหมายในการใช้ชีวิตอยู่ทั้งหมดของเราคืออะไร 내가 제자로 살다가 ก็คือเพื่อที่เราจะใช้ชีวิตเป็นสาวก 제자를 세우는 일에 내 삶을 올인하는 거예요. แล้วก็ออกอินนะคะใช้ชีวิตของเราทั้งหมดเนี่ยทุ่มไปในการงานการสร้างสาวก 그래서 우리에게 맡겨진 태국의 77개 지방과 แต่ละทั้ง77จังหวัดในประเทศไทยนะคะ 우리에게 맡겨진 주변의 4개국을 돕는 일에 우리가 헌신하는 เรา 거예요. จะต้องอุทิศตัวนะคะพอที่จะช่วยเหลือพวกเขาทั้ง4ประเทศแล้วก็ขอบคุณ77จังหวัด 그것만이 우리를 향한 하나님의 계획입니다. มีเพียงแค่เรื่องนี้เท่านั้นแหละที่เป็นแผนการของพระเจ้าที่ทรงมี 그것만이 참 인생이에요. มีแค่เรื่องนี้เท่านั้นที่เป็นชีวิตแท้ 그 인생의 답이 현장 가운데서 성취되어지시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. ให้คำตอบในชีวิตแท้นะคะทุกทำให้สำเร็จนะคะในที่มาของเราใช้พระนามของพระเยซูคริสต์ 하나님 감사합니다. อธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 나로 하여금 실족하지 않을 수 있도록 말씀을 주시고 พระองค์ได้ทรงประทานพระวจนะให้กับเราเพื่อให้เรานั้นที่จะไม่สะดุด 내 주변의 형제들을 살릴 수 있는 자로 살아갈 수 있도록 은혜 주시니 감사합니다. คือพระองค์ที่ทรงเรียกเราให้เราเป็นผู้ที่สามารถต่อสู้ผู้คนที่อยู่รอบข้างกายเราได้ 우리는 충분히 실족할 수 있지만 실족하지 않을 수 있도록 늘 성령의 충만함으로 우리를 인도하여 เรา 주옵소서. เป็นตัวตนที่ต้องสะดุดอยู่แล้วอย่างแน่นอนแต่ขอพระองค์ทรงประทานพระคุณของพระองค์ให้กับเราที่จะเปี่ยมล้นที่จะทำให้เราไม่สามารถที่จะสะดุดได้ด้วย 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. พระองค์นี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์ 아멘.